เย็นเถอะเขาหันมาเป็นชิ้นแค่นั้นฉันใจจะขาดตายจริงๆให้ฉันมาอยู่นั่งทำงานบ้านมันไม่ใช่ฉันอะชัดไปนี่ก็เราตัดกระเปียกตัดกระเปียกนี่ก็เราที่ได้อยู่ที่ปกเธอไม่ได้ไปได้ก็ไม่ได้ทำไม่ค่อยหมด
น่าชอบแบบใส่ได้พูดแล้วแกมีอยู่นะโอ้โหไม่เย็นแค่ไหนแต่ทำคนอ่ะใครต้องบอกนะแม่ชอบเหมือนกันพูดดีนะ
เพราะบนป่าจะทำกันเลย
50นะถ่ายทันก่อนจังหวะเรื่องก็เลยลง